พี่นุ่นติดตมตมจีนโหดมากค่ะทุกคน เขายิ่งประจำดี รออยู่รอมานานแล้วเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วอะยังไม่ออกมาเลยค่ะจากตม.คือพี่นุ่นเหมือนจะเป็นหวัดแล้วก็อยู่ดีก็โดนจับอุณหภูมิปุ๊บแล้วก็ลากเข้าห้องดำไปเลยห้องดำ ใช่แล้วดำ ห้องไม่ด ตอนแรกเหมือนไปตรวจแล้วสักพักก็คือเหมือนมีคนที่แบบแต่งชุดเหมือนอวกาศตามเข้าไปวิ่งแบบหาล่ามกับพี่อุ่นแล้วก็ไม่ให้พวกเราเข้าเลยตอนนี้ก็เหลือแต่เรา ำตอนนี้เราก็ยังไม่รู้สถานการณ์จะเป็นยังไงนะคะก็ยังรออยู่ ซึ่งตอนนี้แอบถ่าย ตึ้ย ตอนนี้แอบถ่ายนะคะ ตอนนี้นะคะเราถึงลี่เจียงแล้วเรามาสัมภาษณ์คุณนุ่นนะคะคุณนุ่นติดตม คุณนุ่นเป็นไงบ้างคะ เอา ติด จริง ไป นะ เกือบชั่วโมงอะ ก็ไม่ พี่ คิดว่าจะติดเขาถามเยอะมากเขาถามว่าทำอาชีพอะไร คุณมีการติดไข้โควิดจากคนใกล้ตัวหรือเปล่าที่แบบ แต่เขาตรวจแล้ว3 รอบ ตรวจ3 รอบ แล้วก็ไม่มี ไม่ ขึ้ มี น บวกกับน่าจะเป็นตอนที่ลงเครื่องมาแล้ว มันร้อน ขึ้น อุณหภูมิมันขึ้น 38 องศา 38คุณน้าแบบฮะคิดในใจแบบฉันจะโดนกลับเข้าประเทศไทยเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ก็รอดมาได้ค่ะ รอดมาได้ค่ะ เริ่มต้นทริปที่สดใสเอาฝนตกว่ะสวัสดีค่ะ อยู่บนรถทัวร์แล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค ก็ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วขออนุญาตแนะนำตัวบอยเป็นหัวหน้าทัวร์เดินทางมากับท่านมาจากเมืองไทยแล้ว บางไทยนะคะอากาศร้อนก็เลยชอบกินน้ำเย็นๆใช่ไหมคะแต่ที่นี่นะคะเราอะกินน้ำตามปกติเลยค่ะ ไม่ใช่น้ำเย็นมีของกินเยอะแยะทางอาหารอิสลามก็มีนะคะ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะออกเดินทาง8 โมงเช้า boarding call 6 โมงค่ะประมาณ2-3 วินาทีค่ะ ไกด์ก็ได้ขายออกซิเจนขวดเราเรียบร้อยนะคะ โดนกันไปทุกคน และนี่ก็คือโรงแรมเราวันนี้เราก็มาแวะกินข้าวเย็นที่ร้านนี้ เป็นหม้อไฟสไตล์ยูนานนะคะ แล้วเราก็สั่งเป็นตามสั่งมาด้วยโต๊ะกลมยิ่งใหญ่ มีเครื่องตรวจอย่างนี้เลยตรงหน้าเลยเราคิดว่าอุณหภูมิฉันไม่ได้แน่นอน เพราะว่าอะไรเพิ่งลงจากเครื่องมาแล้วคือเขาไม่ได้เปิดแอร์มันร้อนแดดมันแรงแบบนี้เจียงประเทศจีนนะคะแล้วดิฉันโดนรวบอะค่ะโดนรวบไปเข้าห้องดำค่ะแล้วคือเขาทำการตรวจ ATK นะคะทั้งหมด4 รอบเอาจริงคือ4 รอบนะก็คือน้ำลายก่อน2ผลก็คือไม่ได้เป็นโควิดแล้วก็จมูกอีก2ก็ไม่ได้เป็นโควิดเหมือนกันเขาก็แค่สงสัยว่าแบบเรามีการแบบพบปะกับคนที่เคยติดโควิดมาไหมหรือว่าคนที่เป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยไหมซึ่งแบบไม่มี สักประวัติ ไม่มีเลยสักขั้นสุดแล้วคือถามกระทั่งคุณท้องไหมเราก็ยังไม่มีกูก็ยังไม่ท้องสิคุณทำอาชีพอะไรแล้วก็ถามเขาอีกทีว่าแบบยูเช็คแบบโควิดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ Google Translate ซึ่งมันแปลไทยมันไม่ใช่อย่างนั้นด้วยก็เลยแบบไม่ใช่ผ่านเลย ซึ่งต้องบอกว่าเข้าไปคนเดียวที่เหลืออยู่ข้างนอกเพราะว่าผ่านตม.มาแล้ว ใช่แต่ว่าคือมันไม่ได้ไกลกันมากที่เนี่ยสนามบินมันไม่ได้ใหญ่คือมันเป็นเหมือนแบบห้องผ่านตม.แล้วเป็นห้องที่แบบรอข้างๆเลยเลยกินอะไรบ้างก็คือว่าจะเหลือไข่เจียวที่แบบพิเศษเส้นทาง
วันนี้นะเราจะนั่งรถประมาณ3ชั่วโมงยิ่งยาวจากลี่เจียงเที่ยวแชงกรีล่าก่อนระหว่างทางมีแวะร้านรัฐบาลเป็นพิพิธภัณฑ์จามารีช้อปปิ้งสินค้าจากจามารีเสร็จก็จะไปต่อที่วัดลามะและช่วงเย็นก็จะไปจบกันที่ถนนคนเดินโบราณตู่เคอจงที่มีอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ก็คือกงล้ออธิษฐานอันใหญ่ที่วัดตาฝอสวัสดีค่ะเมื่อกี้เราไปฉี่ร่วมสาบานมาค่ะนี่ให้ดูสภาพห้องน้ำนะคะเก็บคนละ1 หยวนแต่ว่า 5 บาท ห้องที่ได้ก็คือเป็นห้องที่แบบว่าเหมือนในหนังเลยอะซอยที่แบบว่าเป็นแค่ที่บังแล้วก็ตรงกลางอะเป็นรูที่แบบว่าใช้ร่วมกันไม่มีที่ลาดแล้วทุกคนเข้าไปก็คือกูต้องหันหน้าทางไหนก่อนเข้าไปก็แค่แบบขอโทษค่ะแล้วก็นั่งนะ คืออย่ามองหน้ากันเราไม่รู้จักกันคือไม่มีประตูใดๆทั้งสิ้นเราก็เดินไปทุกคนก็นั่งทำธุระส่วนตัว ขอให้สนิทกันถึงเวลานั้นแล้วอ่ะก็ไม่มองหน้ากันค่ะ คือฉี่ยังโอเคนะ ถ้าเกิดครีนี่ไม่รู้จะแบบ ก็น่าจะไหลไปคนสุดท้ายอะเมื่อกี้ถ้ามีคนขี้คือต้องไหล เรื่องใหญ่เล เอย อ เมื่อกี้3 คนนี้นั่งอยู่ท้าย แล้วมันไม่มีน้ำให้ราดอ่ะ ไม่มีอะไรเลย มันก็จะจุ่มอยู่ตรงนั้นแล้วกองต่อไป ทุกคนก็คือแค่หันหน้าเข้ากันแล้วก็แบบฉี่แล้วนะแล้วก็นั่ง คิดแล้วนะแล้วก็ ไกด์ไม่ได้เตือนอันนี้ตกใจ ตีสมูกไปแล้วนะคะ เหมือนดม ใช่ แอมโมเนียอะไรสักอย่าง ใช่กินแอมโมเนียแรงมาก แรงมาก ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะเหมือนมาไม่ถึงจีนต้องมาลองค่ะ ห้องน้ำในตำนาน ใส่วอลเกอร์ทุกคน ในขณะที่ทุกคนหลับอยู่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในพิพิธภัณฑ์จามารีค่ะ ภายในจัดแสดงถิ่นกำเนิดสายพันธุ์จามารีข้างหลังเป็นโรงงานทำเนื้อจามารีผลิตขายด้วย จามารีก็คือเป็นสัตว์เหมือนกับพื้นถิ่นของที่นี่นะคะ ที่นี่แชงกรีล่าเนี่ยอยู่ในโซนที่ค่อนข้างใกล้กับทิเบตก็คือจะมีบ้านสไตล์ทิเบตสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงก็คือจะเฝ้าบ้านใช่ไหมผู้ชายก็คือจะต้องเดินทางจากลี่เจียงยาวไปจนถึงทิเบตเพื่อไปเอาตัวจามารีมาเลี้ยงเป็นอาชีพนะคะเหตุที่ชื่อว่าแชงกรีล่าเพราะว่าจริงๆชื่อเดิมมันไม่ใช่ชื่อนี้มันชื่อจงเตี้ยนนะคะเป็นชื่อท้องถิ่นของมันเลยแต่ว่ารัฐบาลก็เห็นว่าชื่อแชงกรีล่าเนี่ยมีภาพลักษณ์มีอะไรที่ค่อนข้างสวยที่สามารถใช้ชื่อนี้ได้มีนิยายเรื่อง Lost Horizon นะคะจินตนาการว่าแชงกรีล่ามันจะสวยประมาณนี้มีทุ่งหญ้ามีฟ้าครามมีภูเขาแล้วเขาก็คิดว่าโอเคมันจะเหมาะสมกับที่แห่งนี้นะคะเขาก็เลยตั้งชื่อเป็น Official Name ไปเลยใช้ชื่อแชงกรีล่าค่ะจามารีปกติจะเป็นสีดำนะคะถ้าเกิดออกมาเป็นสีขาวก็คือบ้านไหนมีก็คือจะค่อนข้างโชคดีเพราะมันหายากนะคะจริงๆที่นี้เขาก็จะโชว์เรื่องราวของจามารีแต่ว่าพอยต์ของมันคือเขาจะขายเนื้อจามารีคือผลิตภัณฑ์จากจามารีซึ่งก็ค่อนข้างน่าสงสารนะที่แบบพอยต์จริงๆมันคืออันนี้ตรงบอร์ดนั้นก็จะมีบอกว่ามาตรฐาน5อย่างที่เขาจะขายเนื้อจามารีต้องมีอะไรบ้างก็คือต้องอยู่ในพื้นที่ที่สูงกว่า 3,000 เมตรแล้วก็เนื้อจะต้องอายุประมาณ 4-7 ปีหรืออะไรมาเนี่ยคือเขาจะเขียนไว้คือเป็น5อย่างที่จะ strict มากๆว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีได้ยังไงทางนี้ไม่กินเนื้อวัวเหมือนกัน ตัวใหญ่แล้วก็เล็ก หรอไหนอ่ะ เราก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์จามารีนะคะแต่เนื่องจากเราไม่กินเนื้อวัว เราจะโชว์ค่ะว่าเราได้อะไรมาบ้าง เราก็ได้ ชีสนี่มี2 รสชีสแบบนี้ก็คือเป็นชีสจากนมจามารีและอีกอันนึงก็อีกรสหนึ่ง อันนี้จะเปรี้ยวกว่า ใช่ หวาน จริงๆมันจะมีเหมือนนมแท่งด้วยแต่ว่าไม่ชอบเราชอบเป็นฟิลแบบชีสมากกว่าอยากใส่ชุดนี้เลยอ่ะนะคะ
สาวๆตอนนี้เราก็กำลังจะเข้ากันที่วัดลามะทรงจ้านหลิงนะคะ ดูกันว่าข้างในเป็นยังไงคือเป็นวัดสไตล์ทิเบตเลยเพราะว่าเขตนี้ทั้งหมดก็คือเป็นเรียกว่าเขตของทิเบตปกครองตนเองฝนก็ตกหนาวก็หนาวดูพี่เขาขนเป็ดค่ะเป็นไงไหมคะ ก็หนาวอยู่นะลมมันแรง มือหนึ่งถือออกซิเจนมือหนึ่งสาวจีนก็คือชุดเต็มมากช้อปปิ้งชุดกันหน่อยค่ะสนใจชุดไหนคะหลังจากผ่านการซื้อบัตรเราก็จะนั่งรถขึ้นไปที่วัดต่อนะคะ นั่งรถมาไม่นานก็มาถึงวัดรามาแล้วนะคะหน้าวัดก็ยังมีเช่าชุดเลยดูชุดผู้สาวจีนครบไม่ขาดเครื่องหัวเอ่ยไรเอ่ยไอ้ขาขวาเข้าก่อนเอ้ยกดออยไม่ถึงวัดตามสไตล์พี่จีนทุกที่นะคะจะมีคนมาขายของอะไรบางอย่างเขาก็ขายว่าถ้าไม่อยากขึ้นเองขึ้นรถไหมราคาไม่รู้ ขึ้นรถไม้คือเป็นพูดภาษาจีนแล้วก็แบบ เหนื่อย อย่างเงี้ยเป็นแบบพูดจีนแล้ว ใบว่ายูจะเหนื่อยนะ ขึ้น150ขั้นตรงนี้ก็หันมาแบบไม่ค่ะไม่ อีกหนึ่งทิปส์นะคะทุกคนจะต้องก้าวขาขวาเพื่อที่จะเข้าผ่านไอ้ที่ขั้นประตูนี่เรียกว่าอะไรนะพี่ธรณีประตูธรณีประตู ต้องใช้ขาขวาข้ามธรณีประตูก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อเป็นสิ่ง บันไดนี้ เอา VIP ว่ะ VIP ขึ้นเลยค่ะ นี่เหรอ125ขั้น ชอบอะไรจังเลยอ่ะมีการพูดข้างหน้าก็ได้ คุณฟ้าค่ะคุณฟ้าเป็นไกด์จีนของเราผู้ประสบภัยขั้นแรก ขั้นแรกค่ะเหนื่อยมากค่ะ ประสบภัยท่านที่สองเดินผ่านไปเลยค่ะถ่ายรูปไหมคะเขาเรียกแล้ว ไปค่ะไปต่อค่ะ สายมูอย่างเราก็ห้ามพลาด นี่ด้านนอกเป็นอย่างนี้ด้านในเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะแต่ก็เป็นเหมือนมีพระประธานทั่วไปแล้วก็บริจาคค่ะแล้วก็จะได้นี่เป็นเครื่องรางรูปกรรมที่นี่เขาขออะไรบ้างหรือขอทั่วไป ขอทุกอย่างเลยค่ะ สุขภาพการ สุขภาพความปลอดภัย ความรักใช่ไหม ความรักได้แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าขอความรักนะคะ เราไปขอเจ้าแม่กวนอิม อ๋อ ใช่ที่นี่มีแม่กวนอิมของงาน ขอได้ทุกอย่างนะคะ ครอบจักรวาล มี คือต้องหมุนกี่ครั้งแล้วพี่อุ้ยไม่มี ตอนนี้นะคะ5:30ฝนตกอีกแล้ว เราก็อยู่ที่เมืองโบราณตู่เคอจงนะคะ มากินข้าวเย็น เยอะเกินก็เลยคืนไม่ได้สั่งอาหารอยู่นะคะพนักงานทางร้านเนี่ยมารุมกันหมดเลยว่าเราจะสั่งอาหารได้ไหมอิสระมื้อเย็นเราก็มากินร้านฮอตพอตของที่นี่ จริงๆก็คือต้องกินเนื้อจามารีแต่ว่าเราไม่กินเนื้อก็เลยสั่งมาเป็นแบบเบคอน
จะมีเป็นนมจามารีนะคะรสชาติคล้ายๆนมผสมถั่วหรืออะไรสักอย่าง สีจะแบบไม่ขาวจั๊วะ เดียวด้วยแนะนำให้ชิมไปทั้งอันเลย ชิมอันเดียวไม่ได้เจ๊ไม่รู้รสหรอกค่ะชิมเข้าไปทั้งอันเลยค่ะแล้วพูดมันออกมาค่ะ อร่อย มีความงงมีความหวานความเปรี้ยวนะนั่นแหละมันจะความหวานเปรี้ยวอยู่เนี่ยมันจะวนๆแล้วก็ เหมือนกินโยเกิร์ตเป็น กิน ก้อน โยเกิร์ตก้อนอ่ะ โยเกิร์ตก้อนไม่ถึงกับชีส ที่ยังไม่ได้ปรุงแต่งกลิ่น ประมาณนั้น จริงๆเราแปลผิดวัดชื่ออะไรนะคะต้าฝอปะอยู่กันที่วัดต้าฝอนะคะ จะมีระฆังไม่ใช่ระฆัง ระฆัง ระฆัง แบบพิเบศที่หมุนด้วยมือ แล้วก็หมุนระฆังแล้วเราก็ ใช่ จะไปหมุนกันมันใหญ่ๆนู่นเลย นู่นเลย เดี๋ยวจะขึ้นไป โชคดีมากที่ว่าฝนหยุดแล้ว แต่ว่าเปียกแฉะมาก เปียกแฉะมากตอนนี้ ซึ่งเราอ่ะ ได้เวลาที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราไปอยู่ที่ร้านอาหารนานมาก ใช้เวลาการทานสเลด กินและทานสเลดนานมากนี่ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ค่ะ กินดีๆเหมือนกัน สภาพผู้ที่จะสู้ชีวิตไปด้วยกัน จะสู้ไปด้วยกันค่ะ ให้ถึงจุดหมายวัดต้าฝอ ถึงแม้ว่าเราจะพักนานก็ตาม ค่อยๆเดินไปนะคะคนเยอะ เดินไปพักไป ดูดออกซิเจนไป ใช่ค่ะสู้ค่ะทุกคน อีกนิดเดียว 19 ถึงแล้วถึงแล้ว 是玩转西湖的游客，往左边绕，顺时针朝拜。 ใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆกับระฆังยักษ์ที่เราจะพาไปดูกัน ว่าเขาหมุนยังไงต้องใช้หลายคนอยู่นะคะถึงจะหมุนมันไป ขอลากไปด้วยนะคะ น้องดึงอย่างรุนแรงมาก EP นี้ขอจบเท่านี้ ตอนหน้าจะพาทุกคนไปขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกไฮไลท์สระมรกตที่ Blue Moon Valley ปิดท้ายด้วยโชว์คลาสสิกของผู้กำกับจางอี้เหมาที่เป็นไอคอนิกของลี่เจียง รอติดตามกันนะ